วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโมดว่าจะมาตัดผมหน้าม้าดูนะคะจะมาลองตัดผมหน้าม้าก็อันนี้คือหน้าม้าเก่าที่มีนะคะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะก็จะตัดขึ้นมาแล้วก็จะตัดหน้าม้าเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นทรงไหนเนาะเรามาลองตัดผมหน้าม้ากันเลยนะคะอันดับแรกนะทุกคนเราก็จะต้องแบ่งผมหน้าม้าก่อนแบ่งผมหน้าม้าก่อนนะคะก็จะแบ่งกึ่งกลางก่อนก็เดี๋ยวแบ่งแสกกลางก่อนนะคะแบ่งผมกึ่งกลางแล้วนะคะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็แบ่งเป็นสามเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวมาแบ่งไปด้วยกันดูแบ่งมาเยอะหรือเปล่า แบ่งเป็นสามเหลี่ยมนะคะนี่อันนี้สามเหลี่ยมแรกก่อนได้แล้วนะคะแล้วก็สามเหลี่ยมตรงนี้ได้ไหมสามเหลี่ยมเดี๋ยวตัดผมก่อนนะได้ประมาณนี้ก่อนทุกคนเอาเท่านี้ก่อนแล้วเรานะคะก็แบ่งนิดนึงแล้วเราก็แบ่งนี่จากข้างหน้านี่แบ่งจากข้างหน้านี้นะคะแค่นิดนึงประมาณนี้ทุกคนเราก็ตัดนะคะก็จะประมาณนี้ทุกคนแล้วเราก็ไล่ระดับนะอะไรนะไม่ใช่อะไรสิซอยชับประมาณนี้แล้วก็ตัวข้างๆนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จับมาจับช่อนี้มาแล้วก็เอียงมานิดนึงนะคะโอเคค่ะหลังจากที่เราได้หน้าม้าเสร็จแล้วเนาะทุกคนนี่คือหน้าม้าเราเมื่อกี้ที่ตัดไปนะก็เดี๋ยวเราจะเอาโลนะคะม้วนขึ้นไปนะคะจะจัดทรงเนาะใช่ประมาณนี้ทุกคนก็ม้วนโรยไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะน่าจะได้แล้วนะก็คือเมื่อกี้ม้วนโรยไปได้สักพักแล้วนะคะก็เลยเป็นม้วนผมรอนะก็เลยได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่เราทำผมมาไปจะเป็นยังไงเนาะแต่เรามาแกะกันดูเลยนะคะเป็นทรงนี้โอ้ยไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเราจะทรงผมก่อนนี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
จะได้ผมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะใส่โบชอบใส่ข้างแล้วก็หวีแห่แทนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะคือ finish look ที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ก็จะได้ผมหน้ามาแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะไม่รู้ว่า สวยไหมนะคะ แต่ว่าก็ถูกใจโบ๊ทนะคะ เพราะว่ามันดูลดอายุไปเยอะนะคะ มันดูหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็เลยชอบลุคนี้พอสมควรนะคะ ก็ยังไงถ้าสมมติว่าใครนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โบ๊ทด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้โบ๊ททำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ